ดินออกจากบ้านก็คือเดินหิมะนะคะตรงนี้คือสูงเดินทางไหนเนี่ยดูสิตัวหิมะกันใหญ่เลยหาทางเดินก่อนต้องเดินทางถนนนะเรียบสุดแต่รถไงไปทางไหนดีวะไม่มีทางเดินยังตกไม่หยุดตั้งแต่เมื่อวานยันเช้านี้ทางเดินมาเมื่อคืนเขาทรึบเฮียอย่ามัวแต่ล่าเริงจะล้มเอาคือถ้าไม่มีบูทคือเปียก1,000%สงสารรถที่หิมะต่อโอ้โหขาวโพลนเจอทางแล้วดูสิ